โอ้เท่านี้นอนคือมันแต่แซ่บนะคือสีฟันดีตลอดนะสอบเป็นไข้ไว้เด้อสอบเป็นไข้โอ้นอนได้อยู่วะได้อ๋อโอเคบอกว่า